ซึ่งจะเป็นจุดชุมนุมวันนี้กับวันพรุ่งนี้ตามกำหนดที่ปปชผู้แทนประกาศก็คือจะชุมนุมกัน2 วันแต่ก็ต้องมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้จากนั้นเช้าวันจันทร์ก็จะแยกย้ายแล้วก็จะนัดหมายอีกครั้งหนึ่งหลังสงกรานต์แต่นี่เป็นการชุมนุมที่หลายท่านจับตาดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากการชุมนุมที่วันนี้แต่ว่าในส่วนของการดูแลความปลอดภัยนั้นที่มาจากตำรวจกับฟังจากด้านของต่างๆเมื่อวานนี้ในส่วนของการชุมนุมของปปชผู้ประชาการฝ่ายตำรวจสารโดยประสานงานรู้ภาคอื่นในกองทัพปปชพันตำรวจเอกกฤษณะเกิดพัฒนาเจริญเมื่อวานนี้แถลงนะครับว่าเฉพาะการชุมนุมของปปชนั้นจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตามเดิมนะครับก็คือเดิมที่สุดแต่ว่าการชุมนุมของปปชคนเสื้อแดงจะมีการเพิ่มกำลังเป็นถึง9 กองร้อย53,000 คนโดยมีการสร้างด่านตรวจรวมและจะมีสายตรวจระบบตำรวจทหารตรวจตราในประเทศด้วยกัน